คุณเคยรู้สึกไหมว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนบ้านแม้จะมีบ้านอยู่จริงๆแต่ลึกๆกลับรู้สึกหลงทางอยู่ตลอดเวลามีบางอย่างข้างในที่ยังไม่เต็มมีช่องว่างที่ไม่มีใครเข้าใจรู้สึกเหนื่อยกับโลกเหนื่อยกับการต้องแสดงบทบาทเหนื่อยกับการที่จะต้องดิ้นรนเป็นใครบางคนที่ไม่ใช่เราเคยรู้สึกไหมคะว่าตัวเองยังอยู่ในที่เดิมแต่ใจมันหายไปไหนก็ไม่รู้ร่างกายยังทำหน้าที่ได้ปกติยิ้มได้ตอบแชทได้ไปประชุมได้ทำงานได้กินข้าวได้แต่ลึกๆเหมือนหัวใจมันว่างเปล่าเหมือนไม่มีใครอยู่ในร่างนี้เลยอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายแต่ก็รู้สึกเหงาอย่างจับใจทั้งที่ชีวิตดูโอเคทุกอย่างแต่ข้างในกลับว่างเปล่าจนได้ยินเสียงสะท้อนในหัวใจอยู่ในบ้านแต่รู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจหัวเราะต่อหน้าโลกแต่ร้องไห้ในใจทุกคืนคุณยิ้มตามมารยาทพูดให้ดูเข้มแข็งแต่ลึกๆกลับรู้สึกเหมือนหล่นหายจากจักรวาลเหมือนจิตวิญญาณของคุณถูกวางทิ้งไว้ตรงไหนสักแห่งแล้วคุณก็เดินห่างออกไปเรื่อยๆเหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ไม่ใช่ของเราทำทุกอย่างที่ควรทำมีทุกอย่างที่ควรมีแต่หัวใจกลับถามอยู่ลึกๆว่าแล้วตัวฉันจริงๆหายไปไหนชีวิตนี้มันใช่ของฉันจริงๆหรือเปล่าจนวันหนึ่งจู่ๆเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นในหัวใจเสียงที่ไม่ใช่ของโลกภายนอกแต่เป็นเสียงแผ่วเบาที่เหมือนกำลังตามหาคุณเสียงที่พูดว่าพอเถอะกลับบ้านเถอะกลับมาหาตัวตนเดิมของเราสักทีถ้าคุณนะคะกำลังรู้สึกเหมือนกำลังเดินหลงทางในชีวิตเหนื่อยกับโลกที่เต็มไปด้วยการแสดงและหิวกระหายความจริงแบบไม่มีใครเข้าใจไม่ต้องตกใจค่ะคุณไม่ได้หลงทางแต่คุณกำลังตื่นขึ้นและจักรวาลกำลังส่งสัญญาณให้คุณกลับบ้านไม่ใช่ที่พักอาศัยแต่คือสภาวะของการกลับมาเป็นตัวตนที่แท้จริงที่ไม่ต้องพิสูจน์ไม่ต้องแข่งไม่ต้องพยายามไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรกับใครอีกแล้วและไม่ต้องแกล้งมีความสุขเพื่อให้ใครรักวันนี้ The Key อยากจะชวนคุณกลับบ้านค่ะเราจะมาไล่เรียงทีละสัญญาณที่จักรวาลกำลังส่งให้คุณเพื่อบอกว่าถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่คุณจะกลับมาเป็นตัวคุณอีกครั้งขอให้คลิปนี้เป็นเหมือนแสงไฟริมทางที่จะพาคุณหันกลับมาสู่เส้นทางเดิมเส้นทางกลับบ้านกลับสู่หัวใจตัวเองกลับสู่ตัวตนที่แท้จริงที่คุณลืมไปนานแล้วสัญญาณที่ 1โลกภายนอกเริ่มไม่ทำให้คุณตื่นเต้นอีกต่อไปความสุขแบบเดิมที่เคยเติมเต็มหัวใจกลับรู้สึกจืดจางสิ่งที่เคยชอบเริ่มกลายเป็นแค่หน้าที่เมื่อก่อนนะคะแค่ได้ของใหม่ได้ของขวัญได้ความสัมพันธ์ที่ดีได้เดินทางได้เที่ยวได้ความสำเร็จได้เลื่อนตำแหน่งก็รู้สึกตื่นเต้นมีความหมายมีความสุขแต่ตอนนี้คนเดิมสถานที่เดิมเหตุการณ์เดิมๆความสำเร็จเดิมๆสิ่งพวกนั้นเหมือนมันว่างเปล่ากว่าเดิมคุณกินของโปรดแต่ไม่อร่อยคุณยิ้มต่อหน้าคนแต่ข้างในไม่รู้จะยิ้มให้ใครของที่เคยตื่นเต้นกลายเป็นของเฉยๆคุณทำในสิ่งที่คนอื่นอยากให้ทำแต่ไม่มีอะไรที่ใช่สำหรับคุณเลยเป้าหมายที่เคยวิ่งไล่พอได้มากลับรู้สึกว่าแค่นี้เหรอเสียงปรบมือจากคนรอบข้างก็ไม่ได้ทำให้หัวใจของคุณรู้สึกเต็มคุณจะมีความรู้สึกเหมือนคนที่หลงเข้าไปในเมืองแฟชั่นแต่ไม่มีเสื้อผ้าที่คุณใส่แล้วเป็นตัวเองได้เลยคุณจะเริ่มรู้สึกเหมือนโลกภายนอกไม่ได้ออกแบบมาเพื่อคุณแม้คุณจะพยายามแค่ไหนก็ตามคุณจะเริ่มถามว่าแล้วไงเพื่ออะไรนี่ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่มีความสุขนะคะแต่มันเป็นเพราะลึกๆแล้วคุณเริ่มตื่นขึ้นจากความหลงผิดต่างหากสิ่งภายนอกไม่สามารถตอบสนองเสียงเรียกของจิตวิญญาณได้มันเริ่มไม่สามารถเติมเต็มภายในได้อีกต่อไปเพราะคุณไม่ได้หิวความสำเร็จคุณแค่หิวตัวเองที่หล่นหายไปคุณเริ่มรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการที่สุดไม่ใช่ความสำเร็จแต่คือความสงบคุณไม่ได้ผิดที่ไม่รู้สึกอะไรมันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนแย่ลงแต่
แต่มันคือระบบเตือนภัยที่จักรวาลใช้บอกคุณว่าความสุขของคุณมันอยู่คนละทิศกับทางที่คุณเดินอยู่มันคือสัญญาณว่าใจเรากำลังโหยหาอะไรที่ลึกกว่านั้นสิ่งที่เคยใช่มันอาจจะไม่ใช่อีกแล้วเพราะเราเติบโตขึ้นจนต้องหาบ้านใหม่ให้หัวใจมันถึงเวลาที่คุณจะต้องหันกลับมาแล้วก็ตามหาน้ำพุแห่งความสุขที่แท้จริงที่อยู่ในตัวคุณมาตั้งแต่เกิดนี่แหละค่ะคือสัญญาณแรกว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังเบื่อการเป็นนักแสดงในบทที่ไม่ได้เขียนเองจักรวาลกำลังสะกิดว่าเส้นทางข้างนอกมันพอแล้วกลับมาข้างในเถอะสัญญาณที่สองคุณจะเริ่มรู้สึกเบื่อการแสดงเบื่อที่จะต้องใส่หน้ากากเบื่อจนข้างในเริ่มร้องไห้โลกใบนี้นะคะสอนเราว่าต้องเข้มแข็งต้องเก่งต้องยิ้มต้องดีคุณรู้สึกเหมือนใส่หน้ากากตลอดเวลายิ้มให้คนที่คุณไม่ได้อยากยิ้มให้ตอบว่าโอเคทั้งที่ในใจอยากร้องไห้คุณเริ่มเหนื่อยและก็เบื่อกับการเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่คุณเบื่อการต้องทำให้คนอื่นพอใจเหนื่อยกับการแซงว่ารับไหวเหนื่อยกับการทำเหมือนไม่รู้สึกอะไรเหนื่อยกับการต้องเป็นเวอร์ชั่นที่คนอื่นคาดหวังและก็เริ่มถามตัวเองว่าถ้าไม่ต้องทำให้ใครพอใจฉันจะเป็นใครคุณจะเหนื่อยกับบทบาทที่ลืมไปแล้วว่าใครเป็นคนเขียนให้คนรอบข้างยังรักคุณในเวอร์ชั่นที่คุณไม่ได้เป็นคุณยังเก่งยังดียังยิ้มแต่ลึกๆคุณเหมือนกำลังแสดงอยู่บนเวทีที่ไฟสว่างจ้าแต่ข้างหลังฉากกลับมืดสนิทจักรวาลเลยดับไฟบนเวทีให้คุณเห็นว่านี่ไม่ใช่บ้านของคุณเลยสักนิดเปรียบเสมือนนักแสดงที่เล่นละครมายาวนานจนวันหนึ่งเขาลืมไปแล้วว่าหน้าตาตัวเองจริงๆเป็นยังไงและเมื่อความเบื่อความเหนื่อยความอึดอัดเริ่มก่อตัวนั่นแหละค่ะคือสัญญาณจากจักรวาลว่าถึงเวลาต้องถอดหน้ากากแล้วก็ให้ตัวจริงได้หายใจบ้างสัญญาณที่3คุณเริ่มเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดเก่าๆคุณเริ่มเห็นเงาของตัวเองชัดขึ้นไม่ว่าจะหลบยังไงบางช่วงชีวิตอยู่ดีๆก็มีภาพในอดีตลอยกลับมาแผลเก่าที่คุณคิดว่าคุณลืมไปแล้วความทรงจำที่ไม่อยากจะนึกถึงกลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆคุณเริ่มฝันถึงอดีตบ่อยขึ้นได้ยินเพลงบางเพลงแล้วจู่ๆน้ำตาก็ไหลมีเรื่องบางเรื่องที่คุณคิดว่าหายดีแล้วกลับมาทำให้ใจเจ็บอีกครั้งแผลในอดีตที่เคยฝังลึกเริ่มผุดขึ้นมาให้คุณเห็นคุณเริ่มรู้สึกว่าความเจ็บปวดมันไม่ได้ตายไปแต่มันแค่ซ่อนอยู่ในซอกหลืบของความเงียบอย่าโทษตัวเองนะคะคุณไม่ได้อ่อนแอแต่คุณกำลังตื่นรู้และการตื่นรู้ไม่ใช่แสงแดดอุ่นๆค่ะแต่มันคือไฟเผาความหลอกลวงที่เราสะสมมานี่ไม่ใช่การถอยหลังแต่มันคือการเคลียร์สนามพลังงานนี่คือการที่พลังงานเก่ากำลังถูกขุดขึ้นมาไม่ใช่เพื่อทำร้ายคุณแต่เพื่อปลดปล่อยมันออกไปเพราะคุณไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้ถ้าคุณยังแบกกระเป๋าใบเดิมอยู่จักรวาลเลยส่งบททดสอบมาให้คุณเผชิญหน้ากับอดีตเพื่อให้คุณให้อภัยปล่อยมือและกลับมามีอิสระจากข้างในจักรวาลไม่ต้องการให้คุณทนอยู่กับรอยยิ้มปลอมๆแต่จักรวาลอยากให้คุณได้ร้องไห้กับตัวจริงของคุณบ้างร้องไห้เพื่อซักฟอกตัวเองร้องไห้เพื่อปลดปล่อยวิญญาณออกจากกรงที่เราสร้างเองจักรวาลเหมือนคุณหมอกำลังล้างแผลเก่าของเราให้สะอาดเพราะถ้าเรายังพกความเจ็บเก่าไว้ในใจเราจะไม่มีพื้นที่พอสำหรับพลังงานใหม่ที่กำลังจะมาเหมือนบ้านที่รื้อของเก่าออกก่อนที่จะเริ่มแต่งใหม่แผลที่ปวดในตอนนี้มันจะกลายเป็นพื้นที่ที่คุณจะรักตัวเองลึกที่สุดในภายหลังค่ะสัญญาณที่4คุณจะเริ่มโหยหาความเงียบคุณเริ่มรู้สึกว่าฉันต้องการความเงียบที่ลึกกว่านี้เคยไหมคะอยู่ในที่เงียบแต่ข้างในยังเสียงดังอยู่ในวันหยุดแต่ไม่รู้สึกได้พัก
อยู่กับคนที่รักแต่กลับรู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวในฝูงชนในขณะที่โลกภายนอกเต็มไปด้วยเสียงคุณกลับโหยหาความเงียบวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาแล้วเริ่มรู้สึกว่าอยากออกจากเมืองแต่ไม่ใช่เพื่อเที่ยวคุณเริ่มอยากปิดโซเชียลปิดเพลงปิดทีวีแต่ไม่ใช่เพราะเบื่อแต่คุณอยากอยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องแสดงอะไรให้ใครเห็นเริ่มห่างจากการต้องอธิบายตัวเองเริ่มมองท้องฟ้าแบบที่ไม่รีบเริ่มฟังเสียงลมหายใจของตัวเองโดยไม่กังวลเริ่มอยากอยู่เงียบๆกับตัวเองมากกว่าฟังเสียงคนอื่นเริ่มรู้สึกว่าการได้อยู่เงียบๆกับตัวเองคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดมันไม่ใช่ความเบื่อมันไม่ใช่ความขี้เกียจค่ะแต่มันคือการฟังเสียงข้างในและเสียงนั้นก็ไม่ใช่เสียงใครเลยมันคือเสียงของคุณที่หายไปนานเสียงที่เคยถูกกลบด้วยคำชมถูกกลบด้วยความคาดหวังถูกกลบด้วยความพยายามที่จะเป็นคนที่โลกต้องการคุณจะเริ่มเงียบกับเรื่องที่เคยทำให้คุณเดือดเมื่อก่อนคุณเคยโกรธเวลาคนไม่เข้าใจคุณอยากอธิบายตัวเองให้คนรักเคยอยากให้เขามองเห็นคุณค่าของคุณแต่ตอนนี้คุณกำลังฟังตัวเองเป็นครั้งแรกคุณปล่อยให้เขาคิดไปแบบที่เขาอยากคิดคุณถอนตัวจากความสัมพันธ์ที่ต้องอธิบายอะไรซ้ำๆคุณเลือกเงียบแทนที่จะพูดเพื่อให้ใครเข้าใจนั่นไม่ใช่เพราะคุณยอมแพ้ค่ะแต่เพราะคุณเริ่มเข้าใจว่าคนที่ควรเข้าใจคุณที่สุดนั่นก็คือตัวคุณเองจักรวาลเลยเริ่มทำให้คุณนิ่งมากขึ้นเพราะเสียงจากโลกมันดังเกินไปจนถึงจุดที่คุณอยากกลับมาได้ยินหัวใจตัวเองอีกครั้งและนั่นแหละค่ะคือสัญญาณว่าคุณใกล้บ้านแล้วคุณอาจไม่รู้ตัวว่านี่แหละคือสภาวะการกลับบ้านเพราะบ้านที่แท้จริงของจิตวิญญาณไม่ใช่ที่ไหนบนโลกแต่มันคือที่ที่เราไม่ต้องรีบไม่ต้องทำอะไรให้ใครประทับใจและไม่ต้องเป็นอะไรที่ฝืนใจตัวเองมันคือที่ที่เรากล้าหยุดเป็นคนอื่นและกล้ากลับมาเป็นตัวเองคุณไม่ผิดปกติค่ะแต่จิตวิญญาณของคุณกำลังค่อยๆจูนเข้ากับความนิ่งเพราะในความนิ่งนั้นแหละค่ะคือที่อยู่ของความจริงเหมือนผิวน้ำที่นิ่งเราถึงจะเห็นเงาตัวเองแต่ถ้าน้ำมันกระเพื่อมตลอดเวลาเราจะไม่มีวันได้เห็นว่าเราคือใครและนั่นแหละค่ะจักรวาลกำลังพูดกับคุณผ่านความว่างเพราะความเงียบคือสะพานที่จะพาคุณกลับไปเชื่อมต่อกับตัวตนเดิมสัญญาณที่ 5คุณจะเริ่มไม่อินกับโลกแบบเดิมคุณเริ่มรู้สึกว่าโลกใบเดิมมันเล็กเกินไปคุณจะเริ่มเห็นความเชื่อเก่าๆพังลงคุณเริ่มรู้สึกว่าวิถีชีวิตเดิมไม่ตอบโจทย์อีกแล้วความฝันที่เคยคิดว่าใหญ่กลับกลายเป็นกรงขังบทบาทที่เคยภาคภูมิใจกลับกลายเป็นโซ่ตรวนคุณไม่อยากชนะแล้วไม่อยากถูกแล้วไม่อยากดังกว่าใครดีกว่าใครเด่นกว่าใครอีกแล้วคุณเริ่มหอยหาสิ่งที่ใหญ่กว่าเงินกว่าชื่อเสียงกว่าความสำเร็จคุณเริ่มมองหาพลังที่มองไม่เห็นแต่รู้สึกได้คุณเริ่มอยากฟังเสียงจักรวาลอยากเดินทางภายในอยากเข้าใจว่าเราเกิดมาทำไมแล้วจะไปไหนต่อคำสอนเดิมๆสิ่งที่เคยเชื่อมาตลอดไม่ตอบคำถามในใจแม้แต่บทสนทนาเดิมๆก็ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ฉันอีกต่อไปแล้วตอนนี้ล่ะค่ะคุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่จริงเหมือนคุณยืนอยู่ในห้องที่กำแพงเริ่มร้าวกำแพงแห่งความเชื่อที่เคยล้อมคุณไว้กำลังพังลงคุณไม่ต้องตกใจค่ะคุณไม่ได้เปลี่ยนไปแต่คุณกลับมาเป็นตัวจริงต่างหากเพราะจักรวาลกำลังเปิดทางให้คุณออกจากคุกของความคิดและก้าวสู่เสรีภาพภายในโลกเก่ากำลังสลายเพื่อเปิดทางให้โลกใหม่ที่ตรงกับจิตวิญญาณของคุณจริงๆและนี่ล่ะค่ะคือการกลับบ้านอย่างแท้จริงคือการเปิดประตูบ้านหลังเดิมที่เคยจากมาบ้านของดวงจิตบ้านของการมีชีวิตอย่างมีเป้าหมายไม่ใช่แค่มีชีวิตอยู่แต่คือการกลับมามีชีวิตจริงๆ
หากวันนี้นะคะคุณรู้สึกว่าเหนื่อยหลงทางสับสนเหมือนไม่รู้ว่าชีวิตต้องการอะไรขอให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้เสียหายคุณไม่ได้พังคุณแค่ใกล้บ้านมากขึ้นทุกทีและบางครั้งนะคะความสับสนเหล่านี้คือสายลมอ่อนๆที่จักรวาลส่งมาเพื่อพัดคุณกลับไปสู่ตัวตนเดิมที่งดงามยิ่งกว่าที่คุณเคยรู้จักสัญญาณที่ 6 คุณจะเริ่มร้องไห้ในสิ่งที่เมื่อก่อนไม่เคยสะเทือนคุณเห็นคลิปเด็กโดนทอดทิ้งแล้วน้ำตาซึมคนเดินผ่านคนไร้บ้านแล้วรู้สึกเจ็บปวดคุณเห็นรถบรรทุกหมูรถบรรทุกวัวขับผ่านคุณเห็นคราบน้ำตาบนใบหน้าของพวกมันแล้วอยู่ดีๆใจก็จุกขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผลคุณเห็นหมาเห็นแมวจรที่ผอมโซเนื้อตัวมอมแมมคุณรู้สึกอยากจะช่วยเหลือนั่นเพราะคุณกำลังเชื่อมโยงกับความรู้สึกดิบที่แท้จริงในตัวเองนั่นคือความเป็นมนุษย์ของคุณเริ่มกลับมาและมันสั่นสะเทือนถึงจิตวิญญาณค่ะคุณไม่ได้อ่อนแอคุณแค่กลับมารู้สึกได้อีกครั้งเพราะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยชินกับการแข็งไว้จนลืมไปว่าน้ำตามันไม่ใช่ความล้มเหลวแต่มันคือคำสารภาพจากจิตวิญญาณสัญญาณที่ 7 ความสัมพันธ์บางอย่างเริ่มหลุดลุ่ยพังลงอย่างไม่มีเหตุผลคนบางคนออกไปจากชีวิตคุณบางความสัมพันธ์จบลงโดยไม่มีคำล่ำลาบางคนเคยอยู่ด้วยกันทุกวันหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่บางโอกาสที่เคยวิ่งตามกลับปิดประตูใส่หน้าแบบไม่มีคำตอบคุณอาจเริ่มห่างจากบางคนที่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นบทสนทนาที่เคยสนุกคนที่เคยอยู่ด้วยแล้วสบายกลายเป็นความอึดอัดคับข้องใจคำที่เคยหวานกลายเป็นมีดที่บาดใจคุณไม่ได้เกลียดเขาแค่คุณไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าคลื่นพลังงานมันไม่ตรงกันอีกต่อไปแต่คุณรู้ไหมคะความรู้สึกแบบนี้มันคือกระบวนการปลดเปลือกเพื่อให้คุณเบาลงและเดินกลับเข้าบ้านในหัวใจตัวเองได้ง่ายขึ้นโดยไม่แบกใครที่ไม่ใช่ไปด้วยนี่ไม่ใช่การทรยศค่ะแต่มันคือการเลื่อนระดับของพลังงานคุณกำลังเคลื่อนจากห้องเก่าไปสู่บ้านใหม่ในใจและใครบางคนอาจไม่ได้ถูกเขียนไว้ในบทต่อไปของชีวิตคุณอีกแล้วเมื่อพลังงานมันเปลี่ยนจักรวาลจะไม่ให้ใครอยู่ในบทที่เขาไม่ได้เขียนเองและนั่นก็ไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะบ้านที่แท้ไม่ได้มีแค่คนที่อยู่ด้วยแต่คือที่หัวใจได้พักอย่างแท้จริงบ้านของคุณคือความจริงที่คุณเคยลืมบ้านของคุณไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างไม่ใช่สถานที่ไม่ใช่ประเทศใดไม่ใช่แม้แต่ครอบครัวใดแต่บ้านของคุณคือสภาวะของการเป็นตัวเองโดยไม่ต้องซ่อนคือการกลับมาอยู่กับความจริงในตัวเองคือมุมเล็กๆในใจที่คุณไม่ต้องแข่งขันไม่ต้องวิ่งไม่ต้องพิสูจน์ไม่ต้องเปรียบเทียบไม่ต้องแกล้งเข้มแข็งไม่ต้องแซงว่ามีความสุขที่นั่นไม่มีใครตัดสินไม่มีบทบาทไม่มีหน้ากากมีเพียงความเงียบความสงบและความจริงบ้านคือที่เราได้พูดว่าเหนื่อยก็พักร้องก็ได้ไม่ต้องเข้มแข็งต่อหน้าจักรวาลตลอดเวลาเราไม่ต้องเก่งไม่ต้องดีไม่ต้องเป็นที่รักของใครแล้วก็ได้ขอแค่รักตัวเองก็พอบ้านคือจุดที่คุณจะหยุดทุกอย่างแล้วหลับตาลงได้ยินเสียงในใจบอกว่าเรากลับมาแล้วนะและจักรวาลจะโอบคุณไว้โดยไม่พูดอะไรเพราะจักรวาลรอคุณกลับมาตลอดอยู่แล้วและถ้าคุณนะคะได้ยินเสียงในใจที่บอกว่าฉันอยากกลับบ้านขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางนั้นแล้วการกลับบ้านคือการกล้ากลับมาเป็นตัวเราค่ะไม่ต้องแต่งหน้าให้จิตวิญญาณไม่ต้องขอโทษที่ร้องไห้ไม่ต้องเข้มแข็งให้ใครประทับใจแค่ยอมรับว่าเราเหนื่อยยอมรับว่าเราหายจากตัวเองนานพอแล้วและถึงเวลากลับบ้านได้แล้วบ้านที่ไม่มีรางวัลให้คนเก่งไม่มีบทลงโทษให้คนอ่อนแอมีแต่อ้อมแขนจากจักรวาลที่บอกคุณว่า
ลูกเอ๋ยต่อให้ลูกล้ม100 ครั้งหลงทางพันหนลูกยังเป็นที่รักเสมอไม่ว่าคุณนะคะจะเคยรู้สึกหลงทางแค่ไหนจักรวาลไม่เคยทิ้งคุณเลยค่ะจักรวาลแค่รอให้คุณหยุดวิ่งแล้วหันกลับมาเพราะที่คุณตามหามาตลอดมันไม่ใช่ที่ไหนเลยมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกตัวคุณแต่มันคือสิ่งที่อยู่ในตัวคุณตั้งแต่ต้นกลับบ้านเถอะนะคะตัวจริงของคุณกำลังรออยู่หากไม่มีใครฟังคุณขอให้เสียงนี้เป็นเพื่อนคุณเป็นคำกระซิบจากจักรวาลว่าคุณไม่ได้หลงทางคุณแค่กำลังเดินกลับบ้านในแบบของคุณเองบ้านที่ไม่ต้องมีใครเข้าใจขอแค่คุณเข้าใจตัวเองขอให้แสงเล็กๆนี้เป็นเข็มทิศและหากคุณนะคะล้าเกินไปที่จะวิ่งต่อขอให้คุณได้พักในตัวเองอย่างที่ไม่เคยได้พักมาก่อนเลยในชีวิตขอบคุณที่เดินทางมาถึงตรงนี้ขอบคุณที่คุณยังไม่ยอมแพ้ขอบคุณที่คุณยังรักตัวเองแม้ในวันที่มันยากในวันที่โลกไม่เข้าใจในวันที่ไม่มีใครเห็นขอบคุณที่ยังฟังเสียงข้างในแม้เสียงนั้นจะสั่นไหวขอบคุณที่ยังฟังเสียงเบาๆที่จักรวาลฝากไว้และขอให้คุณกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยถึงแม้น้ำตาจะเปื้อนทางก็ตามและหากคุณนะคะรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจขอให้รู้ว่าเสียงนี้จะอยู่เป็นเพื่อนคุณเสมอเสียงที่ไม่ได้พยายามเปลี่ยนคุณแต่แค่อยากให้คุณจำได้ว่าแท้จริงแล้วคุณคือใครขอให้จักรวาลโอบกอดคุณในความเงียบและขอให้การกลับบ้านครั้งนี้พาคุณไปเจอกับตัวตนที่คุณโหยหามาตลอดชีวิตและเมื่อถึงบ้านแล้วอย่าลืมกอดตัวเองแน่นๆแล้วบอกว่ายินดีต้อนรับกลับมาฉันคิดถึงเธอเหลือเกินด้วยรักจากจักรวาลและจากใจเดอะคีย์ถึงคุณค่ะ